สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะโดยเราจะอิงจากบทวิเคราะห์ทางทหารฉบับหนึ่งที่เราได้มาครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าการมองของเราวันนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองแบบยุทธศาสตร์ล้วนๆเลยใช่ครับคือเราจะไม่เอาเรื่องการเมืองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบโลกสวยมาปนแต่เป็นการประเมินศักยภาพกันแบบดิบๆตามหลักการทหารเลครับย ว่ากันที่ตัวเลขว่ากันที่เทคโนโลยีล้วนใช่ค่ะ ซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาเปิดประเด็นมาได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าการปะทะระดับยุทธวิธี หรือ tactical level clash ๆอือฮึคำนี้ในทางทหารมันมีความหมายเฉพาะทางยังไงคะ ครับคือคำนี้เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะที่ช่วยกำหนดกรอบของเรื่องทั้งหมดค่ะ เพราะเอกสารใช้คำว่าการปะทะระดับยุทธวิธีเนี่ยมันหมายถึงการสู้รบที่มีลักษณะเฉพาะอือฮึสามอย่างชัดเจนมีอะไรบ้างคะหนึ่งคือเกิดขึ้นในพื้นที่จำกัดมากๆคือแค่แนวชายแดนอืมไม่มีการลุกลามเข้าพื้นที่ชั้นใน อ๋อโอเค สองคือใช้อาวุธภาคพื้นดินเป็นหลักอาจจะมีการใช้กำลังทางอากาศบ้างจากฝั่งไทยแต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักอือฮึ และสามซึ่งสำคัญที่สุดเลยคือไม่มีการระดมพลขนาดใหญ่ครับไม่มีการเคลื่อนย้ายกองพลจากส่วนกลางเข้ามาเสริมกำลังเลย เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็เหมือนส่งสัญญาณให้กันและกันว่าเรายังไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลายนะ ใช่ครับแต่มันก็คงไม่ใช่แค่การยิงกันไปมาเฉยๆใช่ไหมคะ เหมือนเอกสารบอกว่ามันคือการลองเชิง ถูกต้องครับมันคือ probing action หรือการหยั่งเชิงในสนามรบจริงอย่างเชิง เป็นการทดสอบระบบป้องกันทดสอบการตอบโต้และที่สำคัญเลยคือ ทดสอบเจตนาของอีกฝ่ายว่าพร้อมจะไปไกลแค่ไหน อืม มันเหมือนกันเล่นหมากรุกนะครับที่ทั้งสองฝ่ายขยับตัวเบี้ยเพื่อดูว่าอีกฝั่งจะเดินหมากอะไรตอบกลับมา เป็นการเก็บข้อมูลที่สำคัญมากสำหรับอนาคตเลย น่าสนใจมากค่ะ แล้วในการลองเชิงครั้งนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามข้อมูลในบทวิเคราะห์ใครถือไพ่เหนือกว่ากันคะ เพราะในเอกสารนี่คือเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย ถ้ามองในเชิงระบบการรบสมัยใหม่หรือ systemic warfare นะครับเอกสารนี้ฟันธงเลยว่าฝ่ายไทยมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนชัดเจนเลย ครับด้านแรกที่ชัดที่สุดคือเรื่องของเทคโนโลยี เทคโนโลยี เรามีระบบเรดาร์ระบบตรวจการที่ดีกว่าทำให้เห็นภาพสนามรบได้กว้างกว่าไกลกว่า และที่สำคัญคือระบบบัญชาการและควบคุม C2 ที่เรียกกันว่า Command and Control ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ C2 ซึ่งนี่คือหัวใจของกองทัพยุคใหม่เลย คือไม่ใช่แค่ใครมีปืนใหญ่กว่า แต่ใครสั่งการและประสานงานอาวุธทั้งหมดได้เร็วกว่า มีประสิทธิภาพกว่า อ๋อ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับความได้เปรียบด้านที่สองที่เอกสารยกให้เป็นจุดแข็งที่สุดของเราเลย คืออะไรคะ นั่นคือกำลังทางอากาศครับ อ่า เรื่องเครื่องบินรบ ใช่ครับ การมีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่าง F-16 และ Gripen เนี่ยทำให้ไทยสามารถครองอากาศได้สมบูรณ์แบบเลย ถ้าความขัดแย้งมันขยายวงออกไป เหมือนเป็นไพ่ตายเลยนะคะ คือถ้าสถานการณ์มันบานปลายจริงๆ จุดนี้คือตัวตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย มีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงมาก เพราะการครองอากาศได้ก็เหมือนคุมเกมทั้งหมดไว้ในมือแล้ว ถูกต้องครับ นอกจากนี้ เอกสารยังชี้ไปที่ความได้เปรียบด้านที่ 3 คือ ระบบส่งกำลังบำรุงหรือโลจิสติกที่แข็งแกร่งกว่า อืม เราสามารถสนับสนุนการรบต่อเนื่องได้นานกว่า และสุดท้ายคือประสบการณ์และการฝึก ซึ่งมาตรฐานของเราสูงกว่าจากการฝึกร่วมกับสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกมาตลอด อือหือ คุ้นเคยกับยุทธวิธีสมัยใหม่มากกว่า ใช่ครับ ฟังดูเหมือนไทยจะเหนือกว่าแทบทุกประตูเลยนะคะ แต่ในเอกสารก็ไม่ได้บอกว่ากัมพูชาไม่มีดีเลยใช่ไหม เหมือนว่าพวกเขามีความได้เปรียบในเกมอีกแบบหนึ่ง ใช่ครับ และนี่คือจุดที่การวิเคราะห์นี้น่าสนใจมาก ค่ะ เพราะสงครามสมัยใหม่ไม่ได้วัดกันแค่กำลังรบอย่างเดียว เอกสารชี้ว่ากัมพูชามีความได้เปรียบเชิงภูมิรัฐศาสตร์อยู่ 2 ข้อที่สำคัญมากข้อแรกคืออะไรคะ ๆ ข้อแรกและเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยคือการสนับสนุนจากจีนครับ โอ้ นี่ไม่ใช่แค่การสนับสนุนทางการทูตนะ แต่มันมาในรูปแบบของอาวุธยุทโธปกรณ์ การลงทุนมหาศาล แล้วก็ความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟนขึ้นเรื่อยพูดง่ายๆ คือเขามีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ ๆ ถูกต้องครับ แบบนี้การคำนวณทางทหารมันก็ซับซ้อนขึ้นทันทีเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้รบกับกัมพูชาแค่ประเทศเดียว แต่ต้องคิดถึงเงาของจีนที่อยู่ข้างหลังด้วย ใช่เลยครับ แล้วอีกข้อล่ะคะ อีกข้อคือการใช้ประเด็นชายแดนเป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือ political leverage อืม เอกสารวิเคราะห์ว่ากัมพูชาเชี่ยวชาญในการใช้ข้อพิพาทนี้ เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมืองภายในประเทศ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศ
ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ได้ผลมาตลอด แสดงว่าเรื่องการสนับสนุนจากจีนนี่แหละค่ะที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงครับ ๆและตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจจริงๆเพราะมันโยงไปถึงภาพที่ใหญ่กว่านั้นที่เอกสารพยายามจะบอกเราว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่2ประเทศเพื่อนบ้านทะเลาะกันถูกต้องเลยครับ ถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ บทวิเคราะห์ชี้ว่าการปะทะที่ชายแดนเป็นแค่ภาพสะท้อนเล็กๆของเกมการแข่งขันอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดทั้งภูมิภาคเลย ใช่ครับ ซึ่งมีผู้เล่นหลักอยู่2ขั้วอำนาจคือสหรัฐอเมริกา ผู้มีอิทธิพลเดิมค่ะกับจีนมหาอำนาจใหม่ที่กำลังท้าชิงพื้นที่นี้อย่างเต็มตัว แล้วไทยกับกัมพูชาถูกวางไว้ตรงไหนในกระดานนี้ล่ะคะในเอกสารวางตำแหน่งชัดเจนครับ ไทยคือพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐมีคอบรักโกใช่ มีความร่วมมือทางทหารมายาวนาน ส่วนกัมพูชาในช่วงหลังก็ชัดเจนว่าหันไปใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในทางเศรษฐกิจและการทหาร โหพอฟังแบบนี้เรื่องที่ชายแดนดูเป็นแค่ฉากหน้าไปเลยนะคะครับ เหมือนเป็นแค่การกระทบกระทั่งของตัวแทน หรือเป็นการส่งสัญญาณจากขั้วอำนาจหนึ่งไปสู่อีกขั้วอำนาจหนึ่งโดยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นเวที มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ว่ามันคือการเดินหมากบนกระดานที่ใหญ่กว่านั้นมาก ทุกการเคลื่อนไหวของไทยและกัมพูชา จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากวอชิงตันและก็ปักกิ่ง โอเคค่ะ พอเห็นภาพใหญ่แล้วเรากลับมาดูที่ภาคสนามกันบ้างดีกว่า เอกสารวิเคราะห์จุดอ่อนของเราไว้เอ่อค่อนข้างเจ็บแสบทีเดียวครับผม เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบทเรียนราคาแพงที่เราได้จากการปะทะครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ ในส่วนนี้เอกสารชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดที่ต้องนำมาปรับปรุง4ประเด็นหลักๆ เลย ค่ะ ประเด็นแรกคือการป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่แนวหน้า อืมเอกสารตั้งคำถามแรงๆเลยว่า หลังเหตุการณ์ปี 2554 ที่เราถูกยิงด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ทำไมเราถึงยังไม่มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้หรือ Point Defense เพิ่มเติม หมายถึงในบริเวณที่ตั้งกองบัญชาการหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญใช่ครับ แปลว่านี่เป็นช่องโหว่ที่เรารู้อยู่แล้วจากเหตุการณ์ในอดีต แต่ก็ยังไม่ได้อุด น่าคิดนะคะ ทั้งที่ในตลาดอาวุธก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะแยะ มีเยอะมากครับ ตั้งแต่ระบบปืนต่อสู้อากาศยานควบคุมด้วยเรดาร์ไปจนถึงจรวดนำวิถีระยะสั้น ซึ่งการมีระบบพวกนี้จะช่วยลดความสูญเสียได้มหาศาล ค่ะ ประเด็นที่2ที่เอกสารชี้ก็น่าเสียดายไม่แพ้กัน คือการยังคงใช้ทหารราบเดินลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงกับระเบิด อันนี้ฟังแล้วเสียดายมากเลยนะคะ เพราะในยุคนี้เรามีโดรน FPV ที่ราคาถูกมาก ถูกมาก ใช่ค่ะ ถูกกว่าชีวิตทหาร1 นายเยอะเลย เราสามารถส่งโดรนบินเข้าไปสำรวจพื้นที่เสี่ยงแทนได้ ปลอดภัยกว่า เห็นภาพรวมได้ดีกว่า แต่เรากลับเลือกใช้วิธีที่เสี่ยงกว่า ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าเราอาจจะยังปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ได้ไม่เร็วพอ อือหือ มาถึงประเด็นที่ 3 ครับ คือประสิทธิภาพของระบบต่อต้านการยิงหรือ counter battery ค่ะ คือเรามีระบบเรดาร์ที่สามารถคำนวณย้อนกลับไปหาตำแหน่งที่ตั้งของปืนใหญ่หรือฐานยิงจรวดของข้าศึกได้ทันทีที่เขายิงมา แต่ดูเหมือนว่าการยิงสวนกลับเพื่อทำลายฐานยิง PM-21 ของกัมพูชาจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร จุดนี้น่าสนใจค่ะ ที่ว่าทำได้ไม่ดีพอเป็นเพราะระบบเรดาร์ของเราไม่แม่นยำหรือเป็นเพราะยุทธวิธีของเขาดีกว่าคะแบบยิงแล้วหนูที่เรียกว่า shoot and scoot ทำให้เรายิงสวนกลับไม่ทัน เอกสารไม่ได้ฟันธงชัดเจนครับ แต่อาจจะเป็นได้ทั้ง 2 อย่าง คือระบบจรวด BM-21 เป็นระบบที่ติดตั้งบนรถบรรทุกมีความคล่องตัวสูงมาก ยิงแล้วไปได้เลย ใช่ครับ ยิงแล้วเปลี่ยนที่ตั้งได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมันท้าทายความสามารถในการตอบโต้ของเราอย่างมาก และมันนำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าเศร้าที่สุดครับ ค่ะ คือตัวเลขการสูญเสียกำลังพล อืม เอกสารระบุว่าการสูญเสียกำลังพลไปกว่า 40 นาย ถือว่าสูงมาก สูงมากจริง ครับสำหรับการประทะในระดับยุทธวิธี และเมื่อเทียบกับศักยภาพทางทหารโดยรวมที่เราเหนือกว่า ตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าอาจจะมีช่องโหว่ในทางยุทธวิธี การข่าว หรือการป้องกันที่ทำให้เราเกิดความสูญเสียเกินกว่าที่ประเมินไว้ ซึ่งทุกชีวิตมีค่า และตัวเลขนี้คือบทเรียนที่ต้องทบทวนอย่างจริงจังที่สุดครับ ๆ จากบทเรียนราคาแพงพูดนี้ เอกสารก็ไม่ได้ชี้แผลอย่างเดียวนะคะ แต่เสนอทางออกไว้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาเสนอแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงไว้ 3 ข้อ ค่ะ ข้อแรกก็ตรงไปตรงมาเลยคือ จัดหาโดรนจำนวนมาก จำนวนมาก เอกสารใช้คำว่า mass deployment เลยนะครับ ไม่ใช่แค่มีไว้สาธิต แต่ต้องมีใช้ในระดับหน่วยทหารขนาดเล็ก ทั้งสำหรับลาดตระเวนและโจมตี พระก็เปลี่ยนเป็นส่งฝูงโดรนเข้าไปแทน ถูกต้องลดความเสี่ยงได้มหาศาลเลย ค่ะ
ข้อเสนอที่ 2ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการสร้างหน่วยข่าวกรองเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ อืม เอกสารเสนอภาพที่ใหญ่มาก คือเราควรมีหน่วยงานลักษณะเดียวกับ CIA ของสหรัฐ หรือมอสซาดของอิสราเอล โห ที่สามารถหาข่าวเชิงลึก และส่งสายลับเข้าไปในประเทศเป้าหมายได้ เพื่อให้รู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามล่วงหน้า โดยเฉพาะการติดตามที่ตั้งและการเคลื่อนย้ายของระบบจรวด BM-21 ที่เป็นภัยคุกคามหลักของเรา แต่การสร้างองค์กรแบบ CIA หรือมอสซาดนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ ทั้งงบประมาณ ทั้งความซับซ้อนทางการเมือง ในทางปฏิบัติมันท้าทายขนาดไหนคะสำหรับบริบทของไทย ท้าทายมากครับ และเป็นเรื่องระยะยาวแน่นอน แต่เอกสารมองว่ามันคือการลงทุนที่จำเป็น เพื่อให้เรากุมความได้เปรียบด้านข้อมูลข่าวสาร ซึ่งในสงครามสมัยใหม่ ใครมีข้อมูลดีกว่า ก็เหมือนชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง จริงค่ะ และข้อเสนอสุดท้ายครับ คือการเพิ่มระบบโต้กลับเร็ว โต้กลับเร็ว หลังจากที่เรดาร์เคาน์เตอร์แบตเตอรี่ของเราจับตำแหน่งฆ่าศึกได้แล้ว เราต้องมีอาวุธที่ยิงสวนกลับไปได้ทันที เอกสารแนะนำให้จัดหาปืนใหญ่อัตราจร หรือจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ๆ ที่มีความคล่องตัวสูง และใช้เวลาเตรียมยิงน้อย เพื่อทำลายเป้าหมายก่อนที่เขาจะเคลื่อนย้ายหนีไปได้ เป็นข้อเสนอที่เน้นเรื่องความเร็วและข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่จริง ใช่เลยครับ ๆ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกบทวิเคราะห์นี้กันมาทั้งหมด แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราคะสำหรับดิฉันแล้ว ใจความสำคัญคือการปะทะที่ชายแดนครั้งนี้ มันเป็นเหมือนเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ เลย อืม ที่เตือนว่าสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้กำลังเปลี่ยนไป และเราต้องปรับตัวให้ทัน บทสรุปของเอกสารก็น่าสนใจครับ แม้จะชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดหลายอย่าง แต่ก็ยังยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ได้ตอกย้ำสถานะของประเทศไทย ในฐานะผู้เล่นคนสำคัญในภูมิภาคนี้ ค่ะ การตอบสนองของเรามีผลต่อเสถียรภาพโดยรวมของอาเซียน และนั่นคือสิ่งที่มหาอำนาจจับตามองอยู่เสมอ อือฮึ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อยอดจากบทวิเคราะห์ฉบับนี้ครับ เชิญเลยค่ะ คือเอกสารฉบับนี้มองทุกอย่างผ่านเลนส์การทหารและยุทธศาสตร์ล้วนๆ ซึ่งคมขายมาก ใช่ค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในโลกยุคใหม่ที่เศรษฐกิจและการค้ามันโยงใยกันไปหมดแบบนี้ อาวุธที่เรียกว่าการทูตและพลังทางเศรษฐกิจ จะมีอานุภาพมากพอที่จะหยุดไม่ให้การลองเชิงเล็กๆ แบบนี้ ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามจริงๆ ในอนาคตได้หรือเปล่า อืม บางทีสันติภาพที่ยั่งยืนอาจไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืนอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างผลประโยชน์ร่วมกันก็เป็นได้ครับ